ลองจินตนาการถึงมนุษย์ต่างดาวที่มาถึงดาวเคราะห์ของเราในอีกล้านปีต่อจากนี้และพยายามหาหลักฐานทางธรณีวิทยาอะไรที่นักสำรวจขี้สงสัยเหล่านี้จะหาพบพวกเขาจะเจอสิ่งที่นักธรณีวิทยานักวิทยาศาสตร์และผู้เชี่ยวชาญอื่นๆกำลังพูดถึงกันมากขึ้นว่าแอนโทรโปซีนหรือยุคใหม่ของมนุษย์ผลกระทบจากการกระทำของมนุษย์ได้กระจายไปทั่วอย่างรากลึกและถาวรถึงขนาดที่นักธรณีวิทยาบางคนให้ความเห็นว่าเราได้สร้างยุคสมัยของเราเองซึ่งจะเป็นหน่วยใหม่ในมาตราธรณีการมาตราธรณีการที่ยืดออกไปมากกว่า 4.5 พันล้านปีหรือตั้งแต่ที่โลกเริ่มเป็นรูปเป็นร่างมนุษย์ยุคใหม่อาจอยู่ระดับเดียวกับฐานน้ำแข็งจากยุคน้ำแข็งต่างๆหรืออุกกาบาตที่ทำลายไดโนเสาร์ส่วนใหญ่อะไรที่เรียกว่ายุคสมัยอธิบายง่ายๆมันคือหน่วยในมาตราธรณีการในยุคสมัยไพลสโตซีนยุคน้ำแข็งที่ได้เริ่มเห็นวิวัฒนาการของมนุษย์ยุคใหม่หรืออีโอซีนมากกว่า34ล้านปีที่แล้วช่วงเวลาที่โลกร้อนสุดๆทวีปทั้งหลายได้เคลื่อนที่มาอยู่ในรูปทวีปที่เป็นอยู่ในปัจจุบันความเปลี่ยนแปลงในอากาศหรือฟอสซิลที่เจอในหินช่วยให้แยกยุคสมัยเหล่านี้และช่วยนักธรณีวิทยาให้สามารถบอกถึงเวลาที่ห่างไกลแล้วอะไรจะจดจารึกมนุษย์ยุคปัจจุบันบนดาวเคราะห์แห่งนี้มันไม่ได้ขึ้นอยู่กับสิ่งที่อาจจะดูเห็นได้ชัดสำหรับพวกเราในวันนี้เช่นเมืองใหญ่ต่างๆแม้แต่นิวยอร์กหรือเซี่ยงไฮ้อาจพิสูจน์ว่ายากที่ค้นพบเพราะถูกทับถมอยู่ข้างใต้ก้อนหินพันล้านปีต่อจากนี้แต่กระนั้นมนุษย์ได้สร้างสิ่งใหม่ขึ้นในโลกสิ่งที่ไม่เคยมีในโลกมาก่อนเช่นพลูโตเนียมและพลาสติกแท้จริงแล้วนักธรณีวิทยาที่เรียนรู้ลำดับชั้นของหินได้กำหนดมาตราธรณีการโดยประมาณการวันเริ่มต้นแอนโทรโพซีนราวปีค.ศ. 1950นั่นคือเมื่อมนุษย์เริ่มใช้ระเบิดนิวเคลียร์ไปทั่วโลกและทำให้สสารที่ไม่เคยมีมาก่อนกระจายไปกับกระแสลมสสารพวกนั้นจะคงอยู่ในบันทึกของชั้นหินหรือแม้กระทั่งกระดูกและฟันของเรานับล้านปีต่อจากนี้และเพียงแค่50ปีเราผลิตพลาสติกมากมายอย่างน้อย 8,000 ล้านเมตริกตันมากพอที่จะคลุมทั้งโลกของเราด้วยแผ่นบางๆการเกษตรการประมงและการป่าไม้ก็จะได้เห็นความแตกต่างระหว่างก่อนและหลังทำที่ปรากฏในชั้นหินต่างๆมันเป็นเพราะการกระทำเหล่านั้นที่ส่งผลให้สัตว์และพืชสายพันธุ์หายากให้สูญพันธุ์ไปการสูญเสียเหล่านี้บางทีอาจจะเริ่มมาตั้งแต่ 40,000 ปีที่แล้วตอนที่มนุษย์กระจายไปทั่วแอฟริกาและไปถึงที่ต่างๆเช่นออสเตรเลียเป็นต้นเหตุของการหายไปของสัตว์ขนาดใหญ่สัตว์น่ารักและสัตว์ที่เป็นอาหารนี่คือเรื่องจริงในยุโรปและเอเชียตัวอย่างเช่นแมมมอธขนดกและในอเมริกาเหนือและใต้เช่นกันสำหรับสปีชีส์ที่เพิ่งท่องอยู่ในดาวเคราะห์แห่งนี้แค่ไม่กี่แสนปีโฮโมเซเปียนได้มีส่วนทิ้งร่องรอยยิ่งใหญ่ไว้ในซากดึกดำบรรพ์ของอนาคตนั่นหมายถึงว่าแม้พรุ่งนี้มนุษย์จู่ๆเกิดหายไปวิวัฒนาการก็ยังจะดำเนินต่อไปต่อจากสิ่งที่เราทำไว้เราได้สร้างโลกใหม่ที่เหมาะสมสำหรับมนุษย์โลกที่ต้นไม้และสัตว์บางชนิดนั้นได้เปรียบเช่นข้าวโพดและหนูแต่มันเป็นโลกที่ไม่อาจฟื้นคืนสภาพได้เท่ากับโลกเก่าที่ถูกแทนที่เห็นได้จากหลักฐานที่มีอยู่ในฟอสซิลมันคือความหลากหลายของพืชและสัตว์ที่ช่วยให้มีการจับคู่พันธุ์พืชและสัตว์ที่หลากหลายเป็นการตอบรับกับความท้าทายของสิ่งแวดล้อมหรือกระทั่งการเติบโตหลังจากโลกหายนะและเหมือนกับมนุษย์เช่นกันถ้าสิ่งมีชีวิตขนาดเล็กในทะเลยังต้องตายไปจากผลของคาร์บอนไดออกไซด์ที่มากเกินไปอย่างนั้นเราก็จะสูญเสียถึงครึ่งหนึ่งของแหล่งออกซิเจนที่ใช้ในการหายใจนั่นคงเป็นรอยด่างบนหินในวันข้างหน้าการเผาผลาญพลังงานจากถ่านหินน้ำมันและก๊าซธรรมชาติได้แพร่เขม่าเล็กๆไปทั่วทั้งดาวเคราะห์รอยด่างสอดคล้องกับการเพิ่มขึ้นของปริมาณของคาร์บอนไดออกไซด์ในอากาศที่ตอนนี้มีปริมาณมากถึง400ส่วนต่อล้านหรือสูงกว่าที่โฮโมเซเปียนไหนๆที่เคยหายใจเขม่าที่คล้ายกันสามารถเจอได้ในหินโบราณจากไฟภูเขาไฟเมื่อ66ล้านปีที่แล้วจากบันทึกการพุ่งชนอย่างรุนแรงของอุกกาบาตที่ตอนปลายของยุคครีเทเซียสดังนั้นโอกาสที่ร่องรอยของเราจะยังคงอยู่66ล้านปีต่อจากนี้ง่ายพอที่จะให้มนุษย์ต่างดาวจากที่ไหนๆที่สนใจพอจะค้นหาแต่แน่นอนว่ามันมีความแตกต่างที่สำคัญระหว่างเราและอุกกาบาตก้อนหินในอวกาศไม่สามารถตัดสินใจอะไรได้นอกจากลอยไปตามแรงดึงดูดแต่เราสามารถเลือกที่จะทำสิ่งที่แตกต่างและถ้าเราทำให้แตกต่างอารยธรรมของมนุษย์น่าจะคงอยู่ไปอีกหลายพันหรือแม้แต่หลายล้านปีต่อจากนี้
ไม่เลวเลยที่จะหวังให้บันทึกไว้แบบนี้ TED-Ed มีความตั้งใจที่จะนำเสนอเนื้อหาทางการศึกษาคุณภาพสูงฟรีให้แก่ผู้คนจำนวนมากในภาษาต่างๆให้มากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ช่วยสนับสนุนภารกิจที่ไม่แสวงหากำไรของเราด้วยการบริจาคให้กับเราผ่านทาง Patreon และอย่าลืมกดติดตามช่องนี้